สวัสดีครับลืมถามชื่อเลยว่าชื่ออะไรนะครับไม่เป็นไรเนาะเอาเป็นว่าก็ว่าไปตามเส้นแล้วกันนะครับดูจากเส้นไอเส้นชีวิตนะดูจากเส้นชีวิตแล้วกับเส้นสมองกับเส้นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเป็นผู้หญิงที่มีความเก่งมีความสามารถมีความเชื่อมั่นตนเองค่อนข้างสูงไม่น้อยเลยล่ะเพราะดูจากเส้นนะครับดูจากเส้นเนี่ยเส้นชีวิตกับเส้นสมองค่อนข้างจะห่างแล้วก็ที่สำคัญเส้นสมองตัวนี้นะเนี่ยมันมาจากเนินอารมณ์เนินอารมณ์ตัวนี้มันให้ทั้งความเก่งความกล้าความขยันความมั่นใจในตัวเองข้อเสียมันก็ให้มีทั้งมีทิฏฐิมีอารมณ์ส่วนตัวค่อนข้างสูงอยู่นะครับถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยลักษณะอารมณ์แบบนี้ก็คือหนึ่งละกล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะตัดสินใจในสิ่งที่ตัวเองเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันดีและกล้าตัวนี้มันกล้าในเรื่องอะไรและมันจะมีเส้นโน้นฉีกเข้าหาตัวนี้ตัวที่มันฉีกเข้ามาเนี่ยหมายถึงว่าความกล้าคิดเนี่ยกล้าไปในทางอยากทำมาหากินนะอยากทำมาหากินอยากมีธุรกิจอยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับไอตัวเส้นที่มันเชือดเข้ามาหาแล้วก็เส้นส่วนนี้เป็นเส้นสมองที่ฉีกลงมาอีกทีหนึ่งนะครับตัวของเส้นสมองนะแล้วมันก็จะมีเส้นแยกเล็กๆออกมาและเส้นนี้ก็เป็นเส้นสมองอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับเส้นสีเหลืองตัวนี้นะเลยแบ่งขีดมาเนี่ยตัวนี้จะเป็นเส้นสมองมาหยุดอยู่ตรงนี้แล้วจากนี้มันจะมีเส้นวาสนาจากส่วนเนินอาคารสูงเนี่ยนะครับต่อขึ้นมาอีกทีหนึ่งมันเลยจะเป็นคนละเส้นคนละส่วนนี้ก็จะเป็นเส้นลาภเส้นส่วนนี้ก็จะเป็นเส้นโชคนะเป็นเส้นโชคที่มีส่วนโอกาสที่จะมีโชคมีความสำเร็จหรือได้มรดกก็คือส่วนนี้ด้วยตัวนี้จะเป็นเส้นวาสนาดูแล้วน่าจะเป็นแนวของเส้นวาสนากับเส้นสมองตัวนี้ต้องการความสำเร็จในอายุที่เร็วสนใจในด้านของการทำมาหากินด้านค้าขายมีธุรกิจอย่างนี้นะครับไอตัวปลายของเส้นตัวนี้นะและบวกกับเส้นที่มันสีส้มเนี่ยที่มันเชิดขึ้นเฉียงขึ้นในตำแหน่งของใต้เดินอาทิตย์เมื่อพอย้อนลงมาดูบวกกับเส้นพวกนี้เส้นที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันเป็นเส้นเส้นตัวนี้นะครับมันจะเกี่ยวกับเส้นลงทุนนะครับฐานะหลักฐานตัวนี้คนนี้จะมีฐานะมีหลักฐานความมั่นคงจากธุรกิจของตัวเองได้สามารถที่จะมีร้านค้าหรือทำกิจการเป็นของตัวเองได้ก็คือจากจุดนี้คืออารมณ์ของเส้นสมองที่มันบอกเพราะเส้นตัวนี้เป็นเส้นธุรกิจค่อนข้างยาวนะครับค่อนข้างยาวอยู่แล้วก็จะมีเส้นแตกออกมาอีกอย่างนี้ทีหนึ่งแต่จุดนี้จะเป็นเส้นวาสนาตัวนี้เป็นวาสนาผิดพลาดอยู่เพราะดูจากเส้นแล้วเอามาดูในมุมนี้ดีกว่ามันจะได้เห็นชัดกว่านะครับอย่างที่บอกเส้นวาสนาตัวนี้เป็นลักษณะของวาสนามีลงทุนแล้วมันมีผิดพลาดอยู่นะเกิดขึ้นในตำแหน่งของเนินพลูโตนี่นะครับแล้วก็แตกเป็นง่ามเนี่ยแสดงว่าความผิดพลาดตัวนี้เจ้าตัวนี่รู้ไปก็น่าจะรู้ตัวอยู่ก่อนนะเพราะมันจะมีเส้นนี้เส้นวาสนานะครับในเส้นวาสนาในมือข้างซ้ายเนี่ยดูแล้วมันจะต่อกันมันมีอยู่1เส้น2เส้นตัวที่3จะอยู่ข้างบนตัวที่3อยู่ข้างบนอีกทีหนึ่งมันก็มีเส้นวาสนาผิดพลาดแล้วก็มีเส้นจากหลักฐานออกมาเกี่ยวกับด้านค้าขายแต่ว่ามันขาดนะผมมองแล้วมันน่าจะขาดอยู่ในส่วนนี้พอมาดูจากตัวนี้เนี่ยมันขาดอยู่แต่ภาพมุมมันกระมุนคักโคตรนี่เส้นกระมุนคักโคตรบ่ชัดในส่วนนี้นะก็เลยเอาใส่ภาพนี้ดีกว่าหมายถึงว่าคนนี้ถ้ามีการลักษณะลงทุนทำค้าขายอะไรช่วงหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้แต่ว่ามันจะเกิดความล้มเหลวตามมาทีหลังความล้มเหลวผิดพลาดในตัวนี้น่าจะอยู่ในช่วงอายุการผิดพลาดการเปลี่ยนเนี่ยมันจะเกิดอยู่น่าจะสัก20ขึ้นมาเนี่ยนะครับเพราะมันจะมีจุดนี้ตัวนี้เปลี่ยนดีเนี่ยนะตัวนี้เปลี่ยนดีมีฐานะเปลี่ยนขึ้นมานะช่วงนี้เนี่ยช่วงเส้นสีเขียวขึ้นเนี่ยกับเส้นวาสนาตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเงินงานได้ทำไมจึงผมว่าเขาน่าจะรู้ตัวลงหน้าเพราะว่าเส้นมันมาลักษณะมาซ้อนกันเนี่ยนะตัวมาซ้อนกันเนี่ยตัวนี้มันมาหยุดผิดพลาดเนี่ยแสดงว่าเขาน่าจะรู้อยู่ก็เหมือนกับเราจะไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งรู้ว่ารถมันกระตุกมีปัญหาเนี่ยก็อาจจะโท
รให้เพื่อนมารับรอรับอยู่ข้างหน้าอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยอยู่ที่จังหวัดหนึ่งอย่างเงี้ยนะมันเลยมีลักษณะเส้นมาเยื้องรอรับกันอีกทีหนึ่งคือการเปลี่ยนงานมาทำในตัวที่สองเนี่ยเข้ามา แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งขึ้นมาอีกนิดอันนี้คือเปลี่ยนยาวเลยทีนี้ค่อยเปลี่ยนดีไหมนี่มันก็จะมีเส้นโชคแต่ความสำเร็จตัวนี้มันเหนื่อยเท่านั้นแหละนะมันยิงเข้ามาหาในที่ลาลำบากแต่มันก็จะมีเส้นนี้ฉีกตัดลงมาเหมือนเป็นเส้นหนี้สินนะก็คือได้แล้วก็มีหนี้มีสินต้องให้ตามจ่ายอีกทีหนึ่งส่วน2เส้นนี้เป็นเส้นโยกย้ายลงทุนนะครับคนนี้จึงจะต้องมีการลงทุนแต่การลงทุนมันย่อมจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะแม้ตัวนี้จะยาวแต่ก็ยังไม่ผ่านเส้นสมองตัวนี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งเมื่อบวกกับจุดนี้เป็นเส้นวาสนาที่เชื่อตัวเองแล้วผิดพลาดนะครับเพราะต้นทุนของเส้นสมองมันก็บอกอยู่แล้วว่าเจ้าตัวต้องการความสำเร็จในด้านของการทำงานด้านของธุรกิจค่อนข้างเร็วการตัดสินใจที่ค่อนข้างเร็วเชื่อตัวเองเพราะเส้นชีวิตกับเส้นสมองทั้งมือซ้ายมือขวามันเหมือนกันมันห่างกันมันอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะตรงกันก็คือฝั่งนี้นะและจุดที่มันตรงกันเนี่ยนะครับมันก็คือบอกแนวความผิดพลาดเกิดจากความคิดของเจ้าตัวแม้ว่าพื้นฐานเนี่ยจะเป็นคนที่แสวงหาอะไรทำอยู่เสมอเป็นคนที่อยู่นิ่งๆเฉยๆไม่เป็นเพราะเส้นสมองแตกเป็นง่ามเป็นคนที่มีอารมณ์ขนขวายมุ่งมั่นในการทำมาหากินนะครับแต่เส้นเนี่ยจุดนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นเส้นค่อนข้างจะแข็งนะเส้นสมองแข็งก็คือความคิดอารมณ์คนมันก็จะค่อนข้างจะตรงนะทั้งมือซ้ายมือขวาเนี่ยนะครับมันมีลักษณะคล้ายๆกันนะในส่วนนี้นะครับแต่ตัวนี้มันได้มาเอาทิฏฐิอารมณ์มาแหละเข้ามาใส่จุดนี้มาหาจุดนี้สมองกล้าตัดสินใจในด้านของความสำเร็จแต่ว่ามีวาสนาบริหารงานก็คือฝั่งนี้ขึ้นมาถึงมันจะดีแค่ไหนแต่ชีวิตคนนี้ก็รู้สึกว่ามันจะมีแต่อุปสรรคเข้ามาตัดอยู่เป็นระยะก็คือเส้นนี้นะครับเนี่ยมันจะตัดหักลงอย่างนี้เพราะเมื่อเรามาเทียบกับเส้นตัวนี้นะครับเส้นสมองในมือข้างขวาเนี่ยในฝั่งนี้เนี่ยมันจะมีจุดเปลี่ยนอยู่ในช่วง35พอ35ไปแล้วความคิดต่างๆจึงจะรอบคอบขึ้นเพราะถ้าย้อนเส้นสมองพวกนี้เนี่ยมันจะดูแข็งมันมีแข็งมีลักษณะการตัดสินใจได้รวดเร็วแต่ส่วนนี้มันจะเป็นเส้นสมองที่แตกออกเป็นง่ามออกมาอีกทีหนึ่งนั่นหมายความว่าความคิดตัวนี้จึงเริ่มอ่อนลงไม่กล้าไม่บุ่มบ่ามมากเพราะมันก็จะเกิดมีเส้นงานขึ้นมาอีกทีหนึ่งในตัวนี้นะครับเรียกว่าพอพ้น35ไปนั่นแหละความคิดอ่านของเจ้าตัวจะมีแนวลักษณะรอบคอบขึ้นกว่าเดิมเนี่ยพอมาดูจับกับเส้นสมองมือข้างขวาเนี่ยมันจะอยู่แนวเหมือนกันเพราะส่วนนี้วิ่งมาเนี่ยมันจะมีเส้นมันมาไขว้กันในฝั่งนี้หลัง35จึงจะเป็นจุดเปลี่ยนของแนวอารมณ์ความคิดนะเพราะถ้าดูจากเส้นข้างบนเนี่ยจุดที่เริ่มสนใจมามุ่งในทางของธุรกิจการงานมากขึ้นมันจะอยู่ในช่วง20ขึ้นมาแต่ช่วง24เนี่ยมีลักษณะกล้าลงทุนเนี่ยก็คือเส้นนี้มันฉีกเข้ามานี้นะครับตัวที่มันฉีกเข้ามาหาเดือนอาทิตย์ตัวนี้เส้นวาสนาบริหารงานจากตัวนี้จากสมองเนี่ยนะครับในเนินเสาเนินอาคารสูงเนี่ยก็มีหมายถึงว่าคนนี้มีโอกาสสามารถมีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองได้อยู่ตัวนี้จะเป็นลักษณะเป็นเส้นโชคหรือเส้นมรดกแต่การที่จะได้มาของตัวนี้ค่อนข้างจะมันอาจจะมีเรื่องให้เสียใจก่อนถึงจะได้นั่นเองนะครับเมื่อมาเทียบกับจุดนี้นะครับในของเส้นวาสนามือข้างขวาเป็นเส้นวาสนาขนควายรุ่งเรืองแต่ว่าเป็นความรุ่งเรืองที่ยังไม่ถึงที่สุดเพราะมันมาตกอยู่ในราลำบากก็มีเส้นขวางแล้วก็มีเส้นเครียดจากจุดนี้วิ่งเข้ามาออกมาจากเส้นชีวิตแสดงว่าความผิดพลาดส่วนหนึ่งคนนี้มีลักษณะความตั้งใจทำอะไรแล้วสูงจริงจังกับงานมากเครียดก็เครียดกับเรื่องงานเป็นส่วนมากก็คือเส้นนี้นะครับเพราะเส้นวาสนาถ้าดูแล้วมันจะมีเส้นเล็กๆขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะในฝั่งนี้2เส้นนะครับมันมีอยู่2เส้นเล็กๆที่เห็นในฝั่งนี้ขึ้นมาแล้วมันจะมีเส้นเครียดนั่นแหละอีกตัวหนึ่งตัดออกมาอีกทีหนึ่งในฝั่งนี้
เรียกว่าเชื่อตัวเองแล้วเกิดความผิดพลาดนั่นแหละนะครับ จุดที่มันอยู่เนี่ยถ้าวัดจากจุดนี้ก็28น่าจะว่าถ้ายังไม่พ้น35เนี่ยจะเจอปัญหานั่นแหละพอวัดจากจุดของเส้นวาสนาขึ้นมาน่าจะเป็น38ถึงจะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับจุดเปลี่ยนในทางที่เนี่ยงานตัวนี้เส้นงานเกิดมันเส้นสมองขึ้นมาเนี่ยนะครับแต่จุด235เนี่ยมีเส้นน้ำตาลตัดก็คืออุปสรรคในช่วงนั้นถ้าย้อนลงไปในอดีตนะครับก่อนถึง28เนี่ยก็คือในฝั่งนี้สีฟ้านี่ก็เป็นลักษณะเงินไม่พอใช้ปีนี้เป็นสินได้นั่นเองนะครับแต่ดูจากเส้นอาทิตย์ในมือข้างขวานะในมือข้างขวาดูแล้วจะมีคุณภาพของเส้นที่ดีกว่ามือข้างซ้ายมือข้างขวาเนี่ยจะมีผู้สนับสนุนความช่วยเหลืออยู่นะครับนี่มันจะมีอยู่เส้นหนึ่งก็น่าจะเป็นสักคนหนึ่งดีๆอยู่แต่ตัวนี้มันจะเป็นคนละส่วนคนละเส้นที่แรกนึกว่าเส้นตัดไม่ใช่เส้นตัดนะครับในฝั่งของเส้นอาทิตย์เนี่ยมันเลยเกิดเป็น V มันเลยมีความสำเร็จในตัวช่วยให้ประสบความสำเร็จได้เพราะตรงปลายเส้นเนี่ยมีจังเกียรติมีทั้งชื่อเสียงมันจะเริ่มดีก็คือนั่นแหละ45เป็นต้นไปเพราะมันมีเส้น2-3เส้นเนี่ยคือความสำเร็จที่รออยู่ในหน้าที่ความรับผิดชอบก็จะเด่นขึ้นในลักษณะหน้าที่การงานถ้าทำงานกินเงินเดือนก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศขึ้นเงินเดือนขึ้นนะครับแต่พอมาเทียบกับเส้นอาทิตย์มือซ้ายเป็นเส้นอาทิตย์ที่พึ่งใครไม่ได้นะเส้นอาทิตย์มือซ้ายเนี่ยต้องพึ่งตัวเองช่วยเหลือคนอื่นมากก็ไม่ดีตัวเองก็เดือดร้อนนะเสียเงินมีเนี่ยลักษณะลงเส้นเนี่ยน้ำหนักลงช่องหมดเปลืองช่องเสียหายนี่นะครับแล้วก็มีแนวของทิศทางตัวหนึ่งลากลงไปลงช่องผิดหวังการมีหนี้มีสินด้วยความผิดหวังในด้านของในเรื่องส่วนตัวคนในครอบครัวนี่ก็มักจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่พึ่งใครไปได้พึ่งตัวเองพึ่งคนอื่นเดือดร้อนตัวนี้นะครับหรือช่วยคนอื่นก็หมดเปลืองไปเสียหายไปเปล่าๆหน้าแบบนี้นะครับแต่เส้นใจนี่ตัวที่ก็เห็นเส้นชัดๆหนักๆจะไม่ขีดนะครับเพราะมันชัดอยู่แล้วนะแต่เส้นที่ขีดให้ดูเป็นเส้นสีน้ำเงินนี่ดูเหมือนว่าในอนาคตนะถ้าจะมีตึกมีอาคารให้คนเช่าตึกเช่าอาคารหรือตัวเองจะมีในลักษณะของทรัพย์สินตึกอาคารเนี่ยในฝั่งนี้ก็น่าจะได้อยู่นะแต่มันมีลักษณะลงช่องหมดเปลืองดูแล้วถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าคิดอยากจะสร้างตึกหอพักห้องเช่าให้คนเช่าเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้อยู่นะครับไอ้ลักษณะสี่เหลี่ยมยาวๆเนี่ยนะเพราะในมือข้างขวามันก็มีคล้ายๆกันนะมันมีลักษณะคล้ายๆกันยาวๆขึ้นมานะครับเป็นหัวใจทั้งมือซ้ายมือขวาเป็นหัวใจทุ่มเทรักทุ่มเทจริงจังมุ่งมั่นอารมณ์ทุกอย่างขึ้นอยู่กับอารมณ์ความพึงพอใจของเจ้าตัวนะครับลักษณะแบบนี้อารมณ์แบบนี้ถ้ามีใครขัดใจจะออกอาการเบียนสีหน้าท่าทางออกมาแสดงออกก็เห็นชัดนะเก็บอารมณ์คุมสีหน้าไม่อยู่นะครับแบบนี้จุดหนึ่งที่บอกว่ามันจะเจอปัญหาก็คือเนี่ยอายุปัจจุบันนี่แหละ41ย่าง42ก็คือในลักษณะของเส้นตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะมีเส้นตัดจุดนี้วิ่งมาตัดส่วนนี้ตัดที่เส้นอาทิตย์ตัดที่เส้นอาทิตย์ตัวนี้ด้วย41ย่าง42ต้นทุนของเส้นหัวใจเนี่ยมีลักษณะเส้นเป็นเกาะเป็นเส้นซ้อนๆด้วยความรักมีก็ทุกข์ไม่มีก็ทุกข์ในลักษณะแบบนี้มีแล้วก็น่าจะเจอลักษณะรักซ้อนคู่ซ้อนได้อยู่เหมือนกันคนนี้อีกลักษณะหนึ่งลืมบอกไปว่าถ้าเป็นหญิงถ้าเป็นทอมก็ออกแนวลักษณะเป็นแมนเลยนะถ้าสมมติว่าเป็นทอมนะเพราะว่าเส้นลักษณะเส้นสมองแบบนี้บางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นก็มีแต่แนวความเชื่อมั่นใจตัวเองสูงอันนี้แหละทิฏฐิมั่นเยอะนี่ก็คืออันนี้แหละมาเต็มอยู่แล้วพอเส้นสมองมีความไม่สมบูรณ์ในลักษณะความคิดความกล้ามันก็ย่อมจะเป็นไปตามลักษณะอารมณ์ของเส้นช่วงเส้นเล็กเส้นแผ่วอารมณ์ก็คุมได้ดีได้ง่ายแต่พอมาเจอลักษณะของเส้นที่มันใหญ่มันแข็งอารมณ์มันก็เปลี่ยนได้เร็วอย่างนี้นะครับช่วงเด็กน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายชีวิตอยู่ก่อนถึงอายุ9 ขวบนะครับในส่วนนี้ที่มันเส้นลักษณะขาดซ้อนตัวนี้ภาพที่ถ่ายมาได้หลายภาพบางมุมบางภาพมันก็หลอกตาอยู่เหมือนกันก็บางมุมก็เส้นเยอะเส้นน้อยนะไอ
พูดก็พูดเถอะผมรู้นะว่าจะหมอขวัญจะทักเข้ามา ผมรู้มาตั้งแต่5 วันที่แล้วล่ะแต่ไม่คิดว่าจะมาเล่นพิเรนแบบนี้เท่านั้นแหละไอ้เราก็นึกว่าจะทักมาดีๆนะที่ไหนได้มาแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกประหลาด เพราะว่ารู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว เส้นอาทิตย์เกิดในตำแหน่งของเส้นสมอง แล้วก็ในตำแหน่งของเนินลับเป็นหลายๆเส้นถ้าทำงานบริษัทก็งานแล้วก็น่าจะมีลักษณะการเก็บข้อมูล เก็บความลับของบริษัทอยู่เหมือนกันในส่วนหนึ่ง เส้นหัวใจในดูฝั่งนี้เนี่ยมันมุมภาพแตกต่างกันเยอะเลย มีเป็นเกาะมีเส้นแตกเส้นซ้อนด้วยนะลักหนึ่งลักสองน่าจะมีการจบเลิกลา มีคู่แล้วไม่ส่งเสริมเรื่องเงินนะครับ รู้จักภาพมุมนี้มันจะเป็นเส้นทะเยอทะยานความมุ่งมั่นตั้งใจนี่ตามอารมณ์ตามความรู้สึก บางช่วงก็จริงจังเยอะก็ลักษณะอย่างนี้นะครับ บางช่วงเอาจริงเอาจังมากอยู่เหมือนกัน เส้นสมองแตกออกเป็นลักษณะเป็นแฉก3 เส้นนี้เป็นคนที่และไม่ชอบอยู่เฉยๆชอบหาทำนั่นทำนี่หลายๆอย่างจุดที่มันตัดเนี่ยจุดที่เส้นเครียดออกมาตัดเนี่ยกับเส้นวาสนาขึ้นเนี่ยในลักษณะการทำงานถ้าเป็นงานบริษัทก็ค่อนข้างจะได้รับภาระที่มันเครียดเยอะเครียดมากอยู่เหมือนกันนะครับมีตัดเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับว่าชอบทำอะไรในหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะครับอย่างเส้นคุ้มกันเนี่ยตัวข้างในเนี่ยแต่ไม่ว่าเป็นมีคนช่วยสนับสนุนดีถ้าเป็นคู่รักความรักก็คือในส่วนนี้ได้นะครับตัวที่อยู่ข้างในนี่ถือว่าช่วยเหลือได้แต่มันก็จะมีเส้นมาคุ้มกันอีก2-3 เส้นตามที่ขีดให้ดู3 เส้นที่อยู่ข้างนอกก็เป็นเกาะมาช่วยอีกทีหนึ่งแต่จุดที่ยาวๆกับเพื่อนนี่น่าจะเป็นเจ้าตัวก็รับภาระอยู่กันดูถ้ามันจะห้อยเส้นชีวิตอยู่นะน่าจะห้อยยาวๆนี่นะครับภาระในบ้านในครอบครัวของตัวเองนะครับตัวนี้แต่จุดที่มันตัดมันเสียก็คือในอาณาเขตของเนินสุขก็คือจะเป็นบริเวณนี้ดูจะมีเส้นค่อนข้างตัดกับเพื่อนหน่อยอันนี้ถ้าเป็นด้านสุขภาพนะถ้าเป็นด้านสุขภาพก็น่าจะเกี่ยวกับมดลูกซีดพวกนี้นะครับถ้ามีถ้าป่วยนะจะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่จุดที่มันเป็นเนี่ยมันอยู่กลางเนินถ้าเป็นปัญหาก็คือด้านของชีวิตคู่ความรักอยู่กันแล้วมันไม่มีความสุขมันจะมักจะมีปัญหาเรื่องเงินเข้ามาสอดแทรกอยู่เสมอก็คือฝั่งนี้นะครับแต่คนนี้น่าจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์อะไรที่ประจำตัวอยู่นะมีลางสังหรณ์ที่แม่นได้อยู่นะดูจากเส้นสมองที่มันไม่สวยก็มีเพราะว่าในมือขวาเนี่ยมันจะมีดวงก็เรียกว่าดวงตาอยู่ในมือนิ้วโป้งมืออยู่นะผมเรียกว่าเป็นดวงตาที่3อยู่ในหัวแม่มือนะครับอยู่ข้างขวาแต่ไม่รู้มือซ้ายมีหรือเปล่าถ้ามีก็คือใช่นั่นแหละลางสังหรณ์ฝันแม่นในพวกนี้นะครับแล้วน่าจะมีนะคนนี้จากเส้นหัวใจมีลักษณะแตกเป็นเกาะยาวๆถ้าเป็นปัญหาสุขภาพก็น่าจะได้ใส่แว่นอยู่นะในฝั่งนี้นะครับเส้นคุ้มกันห้อยเส้นชีวิตในมือขวาค่อนข้างยาวดูแล้วน่าจะรับภาระอะไรต่างๆเยอะอยู่นะเนี่ยในชีวิตนะเอาเนี่ยนะครับเพราะว่ามันจุดเริ่มต้นมันจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ลากยาวลงมานี่เลยส่วนในฝั่งนี้อยู่น่าจะอยู่ในลักษณะเนินหลักฐานแต่ว่าเป็นต้นไม้ใหญ่หรือสิ่งปลูกสร้างที่มันเป็นลักษณะสูงก็ได้เพียงแต่ว่ามันคงไม่ใช่ป่าหรอกนะมันคงไม่ใช่ป่าอาจจะเป็นสูงอย่างเพิ่มแบบนี้เป็นเสาไฟแรงสูงได้ไหมเนี่ยนะอยู่มีหลักฐานที่อยู่ใกล้ๆนะครับลักษณะแบบนั้นเป็นผู้หญิงที่มีมือลักษณะรูปทรงมือหนาเต็มคือความตั้งใจความพยายามในการที่จะสร้างฐานะเป็นของตัวเองสูงมากโดยเฉพาะตรงส้นมือใหญ่หนาก็คือทำเพื่อตัวเองก่อนนี่นะครับโดยลักษณะมือแต่ไม่ใช่เป็นคนใจแคบนะเป็นคนที่มีน้ำใจใจกว้างด้วยนะครับเป็นคนเก่งนะโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะคนนี้เก่งในลักษณะการบริหารการทำงานการทำมาหากินเนี่ยในลักษณะความตั้งใจแหละดูจากเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นวาสนาเส้นหัวใจเนี่ย
ในความตั้งใจสูงเป็นคนที่มีเป้าหมายมุ่งหวังอะไรที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่แต่การไปถึงเป้าหมายแล้วดูแล้วน่าจะไม่ประสบผลสำเร็จตามที่หวังสักเท่าไหร่อยู่ถ้าในลักษณะการลงทุนใหญ่ๆนะครับดูจากเส้นสีเขียวก็คือเส้นด้านของธุรกิจการค้าการลงทุนหรือเส้นฐานะตัวนี้ก็ออกมาจากเส้นวาสนาในลักษณะงานส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นลูกจ้างด้วยนะครับการทำงานร่วมกับบุคคลอื่นเนี่ยจากมือขวาน่าจะเกี่ยวกับด้านของบัญชีเอกสารการเงินแบบนี้เส้นสีน้ำเงินที่ขีดให้ดูนี่ดูมันก็จะเป็นลักษณะเป็นเส้นพุทธเส้นธุรกิจนะครับมันหลายเส้นนะมันหลายเส้นก็ไม่รู้จะขีดเส้นไหนละก็เลยเอาเป็นว่ามันเป็นแนวได้หลายเส้นขาดซ้อนสั้นๆบ้างยาวบ้างนะถ้าเป็นการขายก็คือขายสินค้าอะไรแบบมันหลายอย่างนั่นแหละนะตัวนี้ถ้าเป็นงานส่วนตัวก็คือในลักษณะของการดูแลรายละเอียดในการซื้อการจัดซื้อจัดจ้างพวกนี้นะครับในการซื้อทำบัญชีพวกนี้นะถ้าเป็นในลักษณะงานส่วนตัวคือปกติแล้วถ้าผมจะดูมือใครจะถามว่าทำงานอะไรก่อนแต่ไม่ได้ถามนะตัวนี้นะในสี่เหลี่ยมที่ขีดที่มามันตัดกันในฝั่งนี้มันมีลักษณะคล้ายเป็นถ้าเป็นที่อยู่ก็น่าจะเป็นถ้าเป็นคอนโดก็อพาร์ตเมนต์นะลักษณะตัวนี้นะครับแต่เส้นวาสนาตัวนี้ตัดเข้ามาเนี่ยมีลักษณะหัวใจโศกเศร้าแสดงว่าก็จะมีเรื่องเศร้าๆอยู่เหมือนกันในฝั่งของเส้นหัวใจนะครับหยุดพาเศร้าเดี๋ยวก็คือเรื่องเงินเรื่องงานนั่นแหละนะอารมณ์ของตัวนี้ถ้าจากนี้ไปจนถึงอายุ48นะครับถ้าสมมติว่าถ้ายังไม่มีบ้านก็จะสามารถที่จะซื้อจะทำในช่วงนี้นะครับได้เหมือนกันถ้าเป็นลักษณะของการลงทุนก็คือนั่นแหละลงทุนคิดอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ไปหาอายุ48เพราะเส้นตัวนี้นะเนี่ยเส้นลงทุนในฝั่งนี้แต่บ้านที่อยู่อาศัยคนนี้จะได้เนี่ยดูแล้วมามีลักษณะผ่อนเช่าซื้อไปอย่างนี้นะจากจุดนี้ข้างล่างนะครับดูลักษณะระวังถ้าจะมีปัญหาก็อาจจะเป็นลักษณะภูมิแพ้ด้วยเหมือนกันนะครับในฝั่งของเส้นสีน้ำเงินจุดนี้เป็นติดเหมือนเป็นเส้นมีเส้นเครดิตเส้นหนี้สินนั่นแหละนะครับเป็นวาสนามีหนี้สินได้นะเพราะคนนี้ดูแล้วยังไงก็เรื่องหนี้สินเนี่ยน่าจะมีจุดนี้นะมันดูเหมือนคล้ายจะเป็นเกาะอยู่เหมือนกันนะนี่แนวของเส้นวาสนาขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าเส้นวาสนาตัวนี้ก็วิ่งมาเนี่ยแล้วก็เส้นหลักฐานตัวที่ลากออกมาเนี่ยมันมีลักษณะมาตัดกันคล้ายๆกับเป็นลักษณะเป็นเกาะหมายถึงว่าคนนี้ถ้าไปทำงานอะไรที่มันใหญ่เกินไปจะไม่ประสบผลสำเร็จนะครับดูจากลักษณะของเส้นดูลักษณะของเส้นหัวใจในมือข้างขวานะครับถ้าหลังอายุ16ขึ้นมาเนี่ยหลัง16ขึ้นมาหา30ถ้ามีความรักมันก็เป็นลักษณะความรักฉาบฉวยความรักยังไม่หาจุดอยู่กับใครได้ไม่นานมันก็ต้องผิดหวังอย่างนี้นะเส้นชีวิตมือซ้ายเป็นเส้นชีวิตชอบการลงทุนนะครับเป็นเส้นชีวิตมีหลักมีฐานจากสิ่งที่ตัวเองคิดทำขึ้นมาในหลักฐานของเจ้าตัวด้วยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นสิ่งนำมาค้าขายได้อย่างนี้นะครับก็อย่างที่บอกเพราะดูจากองค์รวมเส้นสมองเส้นชีวิตเส้นวาสนาแล้วสิ่งที่ตัวเองตั้งเป้าไว้มันสูงแต่ก็คงไปได้ไม่ถึงตามที่หวังเท่าไหร่นะเพราะว่าจุดเสียมันเยอะในเส้นสมองมันมีลักษณะรวดเร็วผิดพลาดกับเส้นวาสนานะครับกับเส้นอาทิตย์ค่อนข้างจะมีน้ำหนักอ่อนอยู่เป็นเส้นเล็กๆน้อยๆนะไม่เข้มแข็งพอนะครับมาเป็นตัวเข้าประคองได้อยู่เพียงแต่ว่าไม่โดดเด่นมากไม่ประสบความสำเร็จมากตามที่เจ้าตัวมุ่งหวังปรารถนานั่นเองนะครับครับก็เอาประมาณนี้นะครับ